แต่สหรัฐอเมริกายังคงไม่ยอมอ่อนข้อนะครับที่จะลดราคาสินค้าที่ขึ้นส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายที่สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ผมก็มาอยู่นอกสถานที่บรรยากาศบนยอดดอยก็สวยงามบรรยากาศบนนี้ก็ประมาณ20องศานะครับช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวของปีต่อมาจากของกรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานว่าช่วงเดือนตุลาคมก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะครับประเด็นการต่างประเทศช่วงนี้ต้องยอมรับสงครามทางการค้ากำลังระอุถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกากับจีนจะมีการเจรจาทางการค้าได้ในระดับหนึ่งแต่สหรัฐอเมริกายังคงไม่ยอมอ่อนข้อนะครับที่จะลดราคาสินค้าที่ขึ้นส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายที่ผ่านมา IMF นะครับก็มีการประกาศเตือนประชาชนแล้วก็คนทั่วโลกว่าสภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะแย่ที่สุดในรอบ10 ปีเป็นการประเมินของ IMF จากประเด็นสงครามทางการค้าครั้งนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับได้โดยเฉพาะทรัมป์ได้นำประเด็นนี้ไปใช้ในการหาเสียงเพราะส่งผลทำให้มีการทำงานหรือแรงงานในสหรัฐอเมริกาทำงานเพิ่มมากขึ้นมาดูในเชิงปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะในฮ่องกงไปเริ่มต้นที่หัวเว่ยกันก่อนนะครับบอกว่าเผยรายได้หัวเว่ยเผยรายได้ไตรมาส3พุ่ง 24.4% หลังถูกสหรัฐอเมริกาทำการคว่ำบาตรสำนักข่าว AP รายงานว่าหัวเว่ยเทคโนโลยีนะครับได้เผยแพร่รายได้รวม9เดือนของแรกของเดือนนี้เติบโตขึ้น 24.4% นะครับจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วแม้ถูกสหรัฐมีการคว่ำบาตรและเดินเกมกีดกันออกจากตลาดโลกรายงานของหัวเว่ยบอกว่าผลการประกอบการของหัวเว่ยเนี่ยอยู่ราว 610,000 กับ 800 ล้านหยวนนะครับโดยมีผลกำไรเพิ่มขึ้น 8.7% นะครับตลอดเดือนที่ผ่านมาหัวเว่ยเผชิญกับแรงกดดันบีบคั้นหนักจากสหรัฐอเมริกาที่พยายามล็อบบี้นะครับชาติพันธมิตรให้ปฏิเสธผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการต่างๆของหัวเว่ยนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมวอชิงตันเพิ่มหัวเว่ยลงในบัญชีดำนะครับ Entity List ซึ่งจะทำให้บริษัทจีนรายนี้ถูกแบนจากตลาดสหรัฐอเมริกาและไม่สามารถที่จะสั่งซื้อชิ้นส่วนไฮเทคจากผู้ผลิตจากอเมริกาได้ต่อมาเนี่ยจริงๆแล้วที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามาตรการดังกล่าวยังไม่ได้ผล 100% สหรัฐก็ยังคงให้ซื้ออยู่เพราะว่าผู้ประกอบการก็บอกสหรัฐอเมริกาถ้าไม่ซื้อเนี่ยไม่ให้หัวเว่ยซื้อจะส่งผลทำให้หัวเว่ยไปซื้อที่อื่นไม่ซื้อประเทศอื่นก็จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ทำการจัดงบ710ล้านหยวนช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยในพายุฮากิบิชสำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าพวกเขาได้จัดงบประมาณหลายร้อยล้านหยวนร้อยล้านเยนนะครับเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยจากพายุฮากิบิชที่ฆ่าชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า70คนทั่วประเทศนะครับพายุฮากิบิชก็ถล่มลงเกิดความรุนแรงฝนตกหนักทำให้ดินถล่มและทำให้แม่น้ำหลาย10สายล้นรัฐบาลแจ้งยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่70คนและอีกหลาย10คนเนี่ยสูญหายนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าเสนองบ710ล้านเยนเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยจากไต้ฝุ่นเงินก้อนดังกล่าวมาจากเงินทุนสำรองฉุกเฉิน500,000 ล้านเยนเขาเปิดเผยเช่นนั้นโตเกียวยังอนุมัติเงินช่วยเหลือเร่งด่วนให้กับพื้นที่ประสบภัย30แห่งด้วยจนถึงขณะนี้เนี่ยครอบครัวนะครับยังคงประสบภัยไฟฟ้าดับ 110,000 ครอบครัวครัวเรือนนะครับโฆษกระดับสูงของญี่ปุ่นก็บอกกับสื่อมวลชนอย่างนั้นนะครับก็นี่คือปรากฏการณ์นะครับสถานีโทรทัศน์เผ
ผยให้เห็นถึงประชาชนถึงผู้ประสบภัยกำลังกลับบ้านเต็มไปด้วยโคลนสีน้ำตาลนะเจ้าที่กู้ภัยกำลังตรวจค้นนะไหล่เขาเพื่อค้นหาครอบครัวที่สูญหายไปนะสื่อบางสื่อก็รายงานบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่รับบริจาคนะซึ่งความจริงแล้วญี่ปุ่นไม่ได้บอกนะว่าไม่รับบริจาคนะฮะไม่เหมือนกับประเทศไทยอะไรประมาณนี้พยายามจะนำประเด็นนี้มาเป็นประเด็นว่าญี่ปุ่นไม่รับบริจาคช่วยเหลือพายุฮาชิกินะจะใช้เงินทุนสำรองนะช่วยเหลือแทนแต่ข้อเท็จจริงแล้วญี่ปุ่นไม่ได้บอกนะชินโซอาเบะไม่ได้บอกนะวัฒนธรรมของญี่ปุ่นกับวัฒนธรรมของไทยแตกต่างกันนะแต่ละประเทศมีหลักในการนำเสนอในการช่วยเหลือกันเนี่ยแตกต่างกันนะครับแล้วก็การเสียภาษีผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะฮะแล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละประเทศแตกต่างกันนะบางประเทศเขาก็สนับสนุนอย่างพม่าล่าสุดเนี่ยเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นลาวนะเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นไทยก็ไปสนับสนุนเขานะฮะซึ่งเป็นการช่วยเหลือซึ่งที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะเกิดเด็กติดถ้ำนะฮะที่ขุนน้ำนางนอนเนี่ยแต่ละประเทศก็เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือการสนับสนุน108,900นะครับมันเป็นวัฒนธรรมของแต่ละประเทศฮะที่จะให้การช่วยเหลืออย่างไรเพลิงไหม้ในอินโดนีเซียนะมาเลเซียจะไปช่วยนะฮะแต่ก็มีเงื่อนไขว่าห้ามมาสั่งการโน่นนี่นั่นก็มีการช่วยเหลือมันแล้วแต่ลักษณะหลายประเภทนะเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับในขณะที่เกาหลีใต้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งที่2นะครับหลังข้อพิพาททางการค้ากับญี่ปุ่นเริ่มส่งผลนะครับสำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าธนาคารกลางของเกาหลีใต้เริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยสูงระดับต่ำสุดในรอบ2 ปีในความพยายามเพื่อที่จะพยุงเศรษฐกิจที่กำลังชะลอตัวขณะที่พวกเขากำลังได้รับผลกระทบจากข้อพิพาทการค้ากับญี่ปุ่นนะฮะการเคลื่อนไหวที่ออกมาส่งผลทำให้ประธานาธิบดีมุนแจอึนกำลังพยายามผลักดันอัตราเงินเฟ้อจากราคาสินค้าลดลงเป็นครั้งแรกเดือนที่แล้วจากการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองนะครับด้วยการเลือกตั้งสภาในรอบ6 เดือนข้างหน้านะก็นั่นคืออีกวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่ออะไรเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมาเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาก็ลดอัตราดอกเบี้ยในรอบแรกและมีรายงานว่าจะลดในอัตรารอบที่2นะซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ลดเกาหลีใต้นะก็ต้องลดอัตราดอกเบี้ยในประเทศไทยนะฮะก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยเช่นกันเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการกู้ยืมมากขึ้นแต่ไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่นักในขณะที่ผู้นำของเกาหลีเหนือนะครับโชว์ภาพขี่ม้าขาวเหนือภูเขาศักดิ์สิทธิ์แย้มอาจจะมีการปฏิบัติการสุดยิ่งใหญ่นะฮะสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเกาหลีเหนือเผยแพร่ภาพถ่ายผู้นำคิมจองอึนขี่ม้าขาวท่องไปตามถนนสายหิมะนะซึ่งมีหิมะโปรนขาวบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางเสียงล่ำลือในหมู่บรรดาคนสนิทว่าอาจจะมีสัญญาณบ่งบอกถึงการปฏิบัติการอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะตามมาที่ผ่านมานะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เชิญทางเกาหลีใต้แล้วก็เชิญญี่ปุ่นนะไปพูดกันที่สหรัฐอเมริกาเรื่องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีท่าทีชัดเจนนะฮะว่า3ประเทศเขาคุยกันแล้วเป็นยังไงแต่ท่าทีของเกาหลีเหนือกำลังเดินหลักทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีเกมโจรี่สร้างแรงต่อรองมากขึ้นหลังจากที่เกาหลีเหนือได้ยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขของสหรัฐอเมริกาเกาหลีเหนือแล้วก็จีนมาโดยเกาหลีใต้แล้วก็จีนมาโดยตลอดเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นมาโดยตลอดแต่ปรากฏว่าทางสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ยอมลดมาตรการการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้นก็เลยส่งผลทำให้เกาหลีเหนือก็กลับมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นที่มาของการขี่ม้าขาวและบอกว่าจะมีปฏิบัติการใหญ่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ทรัมป์นะครับวีโต้มติคองเกรสนะครับเพิกถอนภาวะฉุกเฉินบริเวณชายแดนตอนใต้นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับใช้อำนาจวีโต้มติร่วมของสภาคองเกรสที่ยกเลิกการประกาศสภาวะฉุกเฉินตามแนวชายแดนตอนใต้ทำเนียบขาวระบุเช่นนั้นนะฮะทรัมป์ตัดสินใจประกาศสภาวะฉุกเฉินตามแนวชายแดนสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกซึ่งตามมาตรการพิเศษนี้ทำให้สามารถหลบเลี่ยงเสียงคัดค้านในสภาคองเกรสและดึงงบประมาณมาก่อสร้างกำแพงกั้นชายแดนตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้
กับประชาชนในระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งได้ทรัมป์ก็สัญญาว่า1อเมริกันต้องมาก่อนทรัมป์ก็สัญญาว่าจะทำกำแพงกั้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกนะครับซึ่งสภาคองเกรสเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเปลืองงบประมาณเปล่าๆที่จะไปทำแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะเม็กซิโกเนี่ยคนเม็กซิโกแห่เข้าสหรัฐอเมริกามาแย่งงานคนของสหรัฐอเมริกาทรัมป์ก็พยายามกดดันทุกรูปแบบไปลดไปเล่นงานตั้งกำแพงภาษีกับเม็กซิโกเพื่อให้เม็กซิโกเนี่ยสร้างมาตรการเพื่อไม่ให้คนเนี่ยหลบหนีเข้ามายังสหรัฐอเมริกานั่นคือมาตรการที่1มาตรการที่2นะครับก็พยายามที่จะตัดสิทธิ์ผู้ลี้ภัยหรือว่าผู้ที่หลบหนีมาจากเม็กซิโกเข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะไม่ให้ได้สิทธิประโยชน์จากการรักษาสุขภาพซึ่งศาลของสหรัฐอเมริกาเองก็ตัดสินว่าทรัมป์ไม่สามารถจะทำได้แล้วก็เบื้องต้นก็ให้การคุ้มครองผู้ชุมนุมผู้ที่มาพักอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะชาวเม็กซิโกในขณะที่สภาผู้แทนของสหรัฐอเมริกาผ่านกฎหมายสิทธิมนุษยชนฮ่องกงจีนคำรามหยุดแทรกแซงนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกานะครับลงมติผ่านกฎหมายร่าง4ฉบับที่ประกาศจุดยืนแข็งกร้าวต่อจีนนะครับโดย3ฉบับเกี่ยวกับการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงนะครับและอีกฉบับมีเนื้อหาชื่นชมรัฐบาลแคนาดาที่จับกลุ่มผู้บริหารหัวเว่ยไว้เป็นตัวประกันนะครับให้กับสหรัฐอเมริกาซึ่งจีนก็ต่อว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในสิ่งที่สหรัฐทำเนี่ยหลักเชิงการบริหารเขาเรียกว่าการใช้สิทธินอกอาณาเขตคือออกกฎหมายในพื้นที่ของตัวเองแล้วข้ามให้ไปมีผลในพื้นที่ของฮ่องกงพื้นที่ของจีนนะครับอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเรียกว่าสิทธินอกอาณาเขตสหรัฐก็จะใช้กลยุทธ์เหล่านี้อยู่พื้นที่นี้แล้วก็ข้ามไปใช้สิทธินอกอาณาเขตนะครับก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่สหรัฐใช้และได้ผลมาหลายต่อหลายครั้งโดยวิธีการกดดันเรียกร้องให้ประเทศนั้นๆต้องปฏิบัติตามอย่างประเทศไทยเนี่ยเรื่องที่เราเห็นเนี่ยเรื่องของประมงเห็นไหมฮะก็จะใช้สิทธิสหรัฐก็จะใช้สิทธินอกอาณาเขตข้ามมาว่าจะประมงจะต้องเป็นอย่างนี้สร้างเทียร์1เทียร์2เทียร์3เนี่ยเทียร์4ถ้าเทียร์4แย่ฉันจะจำกัดเธอตรงนั้นตรงนี้อะไรแล้วแต่นะครับแล้วก็สร้างแรงกดดันเมื่อก่อนนี้สหรัฐอเมริกาก็ใช้วิธีการกดดันประเทศไทยใช้สิทธินอกอาณาเขตเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์กดดันให้ประเทศไทยจะต้องทำตามเงื่อนไขสหรัฐอเมริกาในยุคพลเอกเปรมติณสูรนนท์ผ่านพรกนี้ให้ได้ปรากฏว่าพรกนี้ไม่ผ่านพลเอกเปรมลาออกเลยนะครับในขณะที่ตำรวจจับตำรวจเท็กซัสนะครับยิงหญิงผิวดำคาบ้านเผยเมืองที่เกิดเหตุปีนี้ตำรวจยิงประชาชนไปแล้ว9 รายนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าตำรวจผิวขาวในเท็กซัสยิงสาวผิวดำนะครับเสียชีวิตขณะเล่นวิดีโอเกมกับหลานอยู่ในห้องนอนในบ้านของเธอหลังจากถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมและถูกคุมขังแต่ได้รับการประกันตัวในคืนวันเดียวกันขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองฟอร์ตเวิร์ธนะครับสั่งตรวจสอบสำนักงานตำรวจเมืองเพื่อเรียกคืนความเชื่อมั่นของประชาชนเห็นไหมฮะสหรัฐพยายามเรียกร้องให้ประเทศอื่นเนี่ยเรื่องของสิทธิเสรีภาพผลประโยชน์โน่นนี่นั่นนะครับแต่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเองเป็นประเทศที่ละเมิดสิทธิมากที่สุดโดยเฉพาะกับคนผิวดำนะครับในขณะที่ผู้ว่าฮ่องกงนะครับยืนยันไม่อ่อนข้อกับผู้ชุมนุมประท้วงนะครับระบุม็อบยกระดับใช้ระเบิดนะครับควบคุมด้วยมือถือพุ่งเอาชีวิตเจ้าหน้าที่สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้ว่าการฮ่องกงนะครับยันไม่อ่อนข้อต่อความรุนแรงของนักการเมืองนะครับอเมริกันที่วิจารณ์ใช้ความรับผิดชอบและไม่มีมูลนะครับขณะที่ตำรวจฮ่องกงระบุการประท้วงยกระดับเป็นการข่มขู่เอาชีวิตเจ้าที่หลังจากพบผู้ประท้วงใช้ระเบิดแบบประกอบเองและก็ควบคุมด้วยมือถือแบบเดียวกันที่ผู้ก่อการร้ายใช้เป็นครั้งแรกในอีกด้านหนึ่งของซูเปอร์สตาร์วงการบาสเกตบอล NBA นะครับก็บอกว่าได้ทั้งเดบรอนเจมส์ได้ทั้งเสียงเชียร์และเสียงด่ารอบทิศทางนะครับหลังจากที่สัมภาษณ์ตำหนิผู้จัดการทีมร็อกเก็ตที่เชียร์ฮ่องกงซึ่งก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งแล้วก็ศาลฮ่องกงก็มีคำสั่ง
ห้ามผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับไม่ให้ใส่หน้ากากนะก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ไม่จบแล้วก็ห้างผู้ชุมนุมปิดถนนแล้วก็โจมตีบ้านตำรวจนะครับนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นไฟป่าก็แผงฤทธิ์ในอินโดนีเซียสภาพย่ำแย่สั่งปิดโรงเรียนหลายพันแห่ง Human Rights Watch ก็เตือนยุโรปไม่ควรส่งนักโทษไอซิสจากซีเรียข้ามแดนไปยังอิรักนะครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของญี่ปุ่นนะครับที่เป็นประเด็นแล้วก็เป็นข่าวออกมาแต่ปรากฏว่าเนื้อหาเนี่ยไม่ตรงตามข้อเท็จจริงนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยปรากฏว่าชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเนี่ยให้การช่วยเหลือประชาชนเขาอย่างเต็มที่ผ่านมาการเตรียมพร้อมเรื่องภัยธรรมชาติของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็มีการเตรียมพร้อมประกาศเตือนอพยพประชาชนตั้งแต่แรกแต่ปรากฏว่ามีประชาชนไม่น้อยตอนนี้เสียชีวิตไปมากกว่า70คนเนี่ยสูญหายอีกจำนวนมากนะครับได้รับบาดเจ็บอีกหลายร้อยคนตอนแรกก็ได้รับเสียชีวิตไปทั้งหมดอยู่คน2คนในตอนนั้นมีระยะแรกกับคน2คนแต่ปรากฏว่าระยะหลังเนี่ยตัวเลขการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นพอตัวเลขการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เห็นการเตรียมพร้อมของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเกาะเล็กๆนะก็พายุที่เข้ามาครั้งนี้เป็นพายุที่รุนแรงที่สุดเทียบเท่ากับเฮอริเคนระดับ5นะครับแต่ก็ญี่ปุ่นก็ผ่านวิกฤตนี้ไปได้เรื่องการบริจาคเนี่ยที่ญี่ปุ่นกลายเป็นดราม่าในประเทศไทยในวงการโซเชียลมีเดียของประเทศไทยบอกว่าญี่ปุ่นไม่รับบริจาคจะใช้เงินทุนสำรองเนี่ยช่วยเหลือ710 ล้านเยนเนี่ยทำการช่วยเหลือเองเป็นประเด็นว่าไม่ต้องมาบริจาคทำให้ชาวโซเชียลมีเดียเนี่ยโจมตีอย่างมากนะครับในญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีการพูดว่าจะรับบริจาคหรือไม่ได้รับบริจาคและที่ผ่านมาเงินทุนสำรองของญี่ปุ่นเป็นงบฉุกเฉินของญี่ปุ่นเพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวญี่ปุ่นที่สำคัญท่านผู้ชมทราบไหมว่ารัฐบาลของประเทศไทยเนี่ยไปทำการกู้ยืมญี่ปุ่นเนี่ยเพราะญี่ปุ่นมีเงินทุนสำรองสูงแล้วก็ญี่ปุ่นก็ปล่อยให้กู้ที่ผ่านมาโครงการเมื่อก่อนนี้ที่เรียกว่าโครงการมิยาซาว่าในสมัยคุณชวนหลีกภัยก็ไปกู้ญี่ปุ่นล่าสุดก็ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ไปกู้ยืมญี่ปุ่นเช่นกันจึงต้องอธิบายให้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่รับบริจาคโดยส่วนใหญ่เนี่ยการรับบริจาคจากต่างประเทศก็ย่อมจะมีเงื่อนไขแต่ในประเทศเองญี่ปุ่นเขาไม่มีวัฒนธรรมในการจะมาบริจาคโน่นนี่นั่นเขาไม่มีวัฒนธรรมเหมือนกับประเทศไทยเหมือนพม่าเหมือนลาวถึงแม้ว่าจะอยู่ในโซนเดียวกันแต่วัฒนธรรมมันแตกต่างกันขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจพระบารมีที่แสนยิ่งใหญ่หล่อล้อมรวมใจให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกันองค์พระราชาที่ฟ้ากำหนดทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชาอุ่นใจเมื่อถึงเวลาที่ฟ้าตั้งใจพวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพรมหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดินขอพระองค์ทรงพระเจริญมหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดินศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญองค์พระราชามหาวชิราลงกรณ์เท
ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมีสาดสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดิน พระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดิน พระราชินีคู่แผ่นดินสีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมีสาดสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย